ยะสนจันนามองมุยก็ลปูลาอาลามงาไอมองมุยเร่มวยชงเตะกระทงละไงมีทะไกดาจันเทกระชานุมกระชามลีงามาไอดะแต่กระชานุมชานีก็มกำบงดีกโลไอเกรเกตมาไอไรติมกนูก็มจิไอมจ่อฉันเทนตามะเกาโกนาไกรมีนไอนำสีนิเพช้ามาอยู่ไอเทกระชานิเพดิชงวนติมพุนไกรโซไอมจ่อลูดีอามาไอดะกระชานีนำสีลูดีอาไอไรติมกนูก็ชนีชกูนำสีไกรช้ามาอยู่ไอมจ่อและนี้มีก็ไงไกรมจิไกรมเปียวไอเทนำสีไกรช้ามาอยู่ไอไรติมเงะกระชานีมุงลูดีอามาไอแต่มจ่อได้นำสีดียาไอวาเพก็เงะกระชาเพไงนันจ่อชานามาโกวาเพระยังมาโกมาลุเพระยังมาลุมารวยเพระยังมารวยมาถุเพระยังมาถุเพจ่อชานานำสีดียานากครีระไอโลงูนามร้อนตัดไอตะแต่คูมร้อนตัดไอเพลปูลาละไงมีก็นาตัดไอเทแต่เกดาจันชามอยู่ไอนำสีพุนเดลงมัดวานาชีนานิงไม่เทนำสีนี้เพอรุณจะขัดนาเชดิดัดยาไอเทไกดาจันมุงชีชามอยู่ไอนำสีนี้เพลูชาไซตะแต่ซนนำสีนี้เพช้างาไออเตนทะแต่ลปูลาวามุงตาตัวตับก็ลาตัวไอแต่เพะมูไอชลวยก็กนูไกดาจันก็ไงนะก็ครีไตนามาตูชิงกิมมชานีก็ได้มงนำสีนซาดียาไอเทยะนได้ลปูไอมาทั้งนำสีดียาไอมาจ่อเนนากาสติเทมเรนเงะกชานีก็นาละไงมีนเรยังละไงมีเทก็จ่อชาราไซงูจุนเล็ดกชามาก็เพชองนูชามาก็นางได้ลปูลาก็ว้าวโยงูยังกชามาก็อันนู้คริดได้ลอแต่ส่วนเรไอลปูก็กราคุณาวานาไงก็งวายงูสุนัยตะแต่พังกชามาลุเพไปนูชามาลุนูนากาสติเทมเรนนูนากชาไงเทได้ลปูเพจ่อชาราไอมาจ่อได้ลปูลาก็ว้าวโยงูสุนยังกชามาลุมุงนูแต่ส่วนเรไอลปูเพก็ยูบินยูกุยกราคุณาแต่ส่วนเรไอลปูก็วารานามาสีมัดยังสีมัสนุกะกำว่าไองูใบสุนัยตะแต่ชลวยไกดาจันก็กชามาเรเพไปเรนางเชมิสูนาไซแต่มจ่อได้ลปูก็ขันนังวานาคูดิวย่ออันเทนตาก็ได้ครีลปูเพเวง่าไอก็ไม่นาเรมจ่อนางมาทั้งขันนังวามันอุย่องูสุนยังกชามาเรมึงไปนิ่งจังไอตะพังชทุมกนูก็กชามาถูเพไปนูชาถูนางชามินสูยังก็กนิ่งดีไซอนุก็กาสติตัดตาใส่มาจ่อจ่อชายังไม่ใส่แต่มาจ่อได้ลปูลาก็ว้าวโยงูสุนยังกชามาถูก็กนูนากามตัดไอเทได้ลปูลานาพังเดขันนังมัดว่าไอตะได้ลปูลาวามุงมาถูงูนานุมกชาเพลูไอเทชิลปูมงดันงูนามเรเทไกรสันไอสรานำนี้ขะนี้ลุงรกนี้ไลดิราไอสราเดเวว่ามัดว่าไอเทแต่ลปูมงดันก็ดูไอสลวยก็แต่ก็จานี้เทใครก็กับจาไอตะจาอันตานี้จายุบกูนี้จาปัญญบนี้ก็ชาเวงาไอตะแต่ลปูก็ชนีเรยังก็ลปูไตนาชนะเรยังก็ชิงกิมชาไตว่าไอเทชิมดุจันมาถุเพอสมชาเวงาไอแต่ส่วนงาเรนะเลยมีนาไอพังอีก็มาถุก็ลปูเพสุนัยตะไงเงนูเพเกรครุมอยู่ไอ
นู่เทว่าเวจครุมเด็ดแลไม่นาอีงูนามาดูว่าลปูเพสัญญังลปูว่ามงไม่ไอเรียงก็นางอุนเดชิงน้อยกษามงจ่าชิงน้อยเรอุนเดละคอนนี้ละโรนี้มาคราจ่าเรอุนเดนี้มาครานางจิวย่อจีนาเงี้ยพังขันอุงูนามาดูจันอะกนูนีงาไอมเรเดเวสามัดว่าไอดะแต่ส่วนเรนาสามัดว่าไอเทฉันเชนามเรเดดูว่าไอชลวยก็ชนะจันดูว่าใส่เทลุปูมุงใครสมไอชิงกิมลากชาจนกเลมัดนามเรเดช่างว่าไอชลวยก็มาถุนากันนานี้ก็มันนอนใส่ดะอากามาถุว่าไอว่าก็แต่ส่วนเรใครสมไอลาเชแรงอ่ะไงก็ชุดใส่ลูงูนากันนานี้ก็ใครมันนอนเล็ดเชชนะก็กันนามาลุเถมาเรก็กันนามาถูเพศสัตว์เก้านาลูปูก็ฉันละข้องมาทางใบวานาคูบงบันไซดะพังชนีไรยังกันนาเย็นก็กันนามาถูเพศเชโซอันทีนี้ยองครุไม่เต็นเปียวป่วยลุชาจอมชานามาตูลูพ่อทัดสากะงูสกานาเชลูพ่อเวทัดสาไอแต่ลูพ่อทัดสาไอลำก็มีเจ้าก็นาโอ้ใครส่งไอคุณปูเดขาเฉปีมาตุดไอคุณจาก็เชละงาตองชามระดามสุไอลำคุณาเชเวสาวานาได้มาถูเพชองเชเลชงุนตัดไองายังมาถูก็ได้ละงาพุนก็กบีตัดไอเทโตก็ชดมัดวานาแต่ใครส่งไอคุณเดช่างมัดว่าไอดะแต่ชลวยมาลุเทมาเรโกไรใส่ยะจอมลปูก็อันคงวาสกะงูนาอันตาเดวานามาถูคุณก็ดิครัดสิมัดไอลำว่ามาสุในเทฉันละคงชีก็วานาลำสุในชลวยก็ลปูก็ฉันละคงเพกจีปีมินช่างชายาไอเทชีนาลปูมงดันเดวามัดว่าไอดะลปูลาวาก็ใครมิดเปียวเล็ดว่าไอว่ามิดมาด่าไอชามาถูขัดมัดไอคุณกตาก็นาขะเทฉันเทลปูมงดันนาขะก็มาตุดไอเทแต่ขะก็มาดูจันมาถูเพไปลูซาเคลานากนูเทกนานีงาไอมเรเดมุงกเลยงวยว่าใส่ชาประตุบลปูมงดันก็ชาใครเปียวเล็ดเวงามัดไอดะ